Suck the life right out of my veins when you spoke my name. Got the kind of thing going that tips the scales. Yeah, you keep me sane. I'll be the clouds beyond your skies. I'll flutter by like butterflies. I'll be the blue inside your eyes. Your crazy loving keeps me paralyzed. Oh, this is what it feels like. Oh, this is what it feels like. Oh, this is what it feels like to see reflections of you all around. Oh, this is what it sounds like. Oh, this is what it sounds like. Oh, this is what it sounds like to hear reflections of you all around.ครับวันนี้เรามาตกปลาหมายคลองนะคลองเดินสภาพคลองครับโอ้คลองมีแต่หญ้าพี่น้ำอยู่ไหนพี่น้ำก็มีก็จะมีหญ้าซึ่งรกมากมันก็จะมีช่องพอได้ตีนะ อากาศวันนี้หนาวหรือเย็นลมแรง เราใช้เหยื่อกระติดลิตรนะลงไปลุยนะครับเรามาดูนะเว้นก็ฝาก19,000นี่นะฝากไม่เทส19,000นี่นะตีไม่ถึงซื้อเพิ่มมูลค่าให้เหยื่ออีก1 บาทอันนี้เคล็ดลับพิเศษเฉพาะส่วนบุคคลนะหรือก็ใครเอานำไปใช้ก็ได้ใครใช้ก็ได้ใช่ไหมแต่ต้องมีตังค์ใช่ไหมอย่างน้อยก็ต้องมี1 บาทปกติประเทศเขายัดอย่างอื่นยัดเข้าดีมากเลยนะครับแต่ยัดเหรียญบาทเข้ากบกระจิตลิตรยัดยากมากปกติจะลุยปึ๊ดอันนี้สุยปึ๊ดไปเสร็จแล้วเสร็จยังอันนี้เราแชทไม่เสร็จแล้วนะครับอันนี้คือกระจิตลิตรยังกัดลงอยู่นะฮะเจอไป1 บาทอันนี้กระจิตลิตรนะครับไซส์เล็กๆครับมินิโดยบอยเทพนะครับแอคชั่นเดินขาเตะน้ำครับเบาๆลำช่อนนะครับเต็มปากเต็มคำนะครับไม้เดียวเลยนะครับโมดิฟายนะครับไม้เดียวเลยนะครับโมดิฟายนะครับโอ้ยกระโดดดงไปเลยมันกินเหรียญบาทเข้าไปหรือเปล่าพี่โอ้โหเจ้าขาโอ้ไม่ใช่กินเหรียญบาทเข้าไปเลยมันขบโดนเหรียญบาทมันสวบโดนเหรียญบาทหรือเปล่าพี่เดินต่อนะครับยี่สวบเหรียญบาทกระโดดดงเลยนะครับ
นั่นนะครับ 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 มาแล้วครับ มาแล้วครับบอยเทพทำงานแล้วครับกระจิตลิดครับโอ้โหฟงใส่กล้องเต็มเอิกเลยโอ้โห นี่ฮะจิตลิดเหรียญบาท โอ้โหมีจิตลิดเรียนบาทด้วยแล้วครับ โอ้โหนี่ถ้าไม่ได้เรียนบาทเลยไม่ได้ตัวเลยนะครับเนี่ย ไม่ถึง ที่ไม่ถึงลมมันแรงครับอากาศลมแรงมากครับวันนี้ครับบอยเทพต้องใช้ตัวช่วยครับ เพิ่มปริมาณมูลค่าเหรียญบาทด้วยให้ชิมให้ชิม ชิมให้หน่อยฮะ ยอดเลยครับ นี่ครับกุ๊กชิมเป็นไงนะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับนี่กระจิตลิดนะครับผมกบยางกระจิตลิดบอยเทพนะครับแอคชั่นจะเตะน้ำมานะครับยั่วๆทุกไซส์ครับกลืนลงคอทุกไซส์ครับเพราะว่าไซส์มันเล็กสำหรับตีปลาช่อนนะครับยามนุ่มนะครับถ้าจากตีไกลก็ใส่เหรียญบาทเป็นบอยเทพนะครับ ไซส์สวยกับเหยื่อน่ารักอ่ะโอ้โหเหรียญบาทนะครับกระจิตลิดเหรียญบาทบอยเทพครับผมสวด